บอกลาท้อถ้าแม่และพ่อเฮายังลำบากสิทุกข์สิยากกะสิเบือนสิฝืนไปต่อสิสู้บ่หยุดสิสู้ให้สุดทางฝันสวรรค์สิบ่ลุตนแน่บ่อดทนแน่เด้อแม่พ่อระหว่างที่รอลูกชายคนนี้